สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีความดีที่เป็นพื้นฐานสำคัญของความเป็นคนคือความกตัญญูกตเวทีในพุทธศาสนากล่าวว่าความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดีเป็นคุณสมบัติและสัญลักษณ์ของคนดีตระหนักในคุณความดีที่คนอื่นมีต่อตนกตเวทีคือตอบแทนคุณผู้รู้คุณและตอบแทนคุณอยู่ที่ไหนก็ได้รับการสรรเสริญและประสบความสำเร็จในชีวิตคนดีมีสองประเภทคนดีแบบมีเงื่อนไขคนดีที่ไม่บริสุทธิ์เห็นแก่ประโยชน์ตนเอง2คนดีแบบไม่มีเงื่อนไขคนดีที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนผู้ที่มีความกตัญญูย่อมทำให้ตนเองมีความสุขและทำให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยลักษณะของคนกตัญญูมี2อย่างคือกตัญญูแบบสามัญเป็นการกตัญญูโดยทั่วๆไปเป็นการอุปการะคุณต่อผู้มีพระคุณต่อเราซึ่งเป็นเหตุให้เกิดกตเวทีคือการตอบแทนคุณกตัญญูแบบสัตตบุรุษการรู้จักคุณธรรมความดีที่มีอยู่ในตัวบุคคลอื่นไม่ยึดติดเอาตัวเองเป็นเครื่องวัดความดีของคนอื่นและเรียนแบบคุณธรรมของคนดีเหล่านั้นลักษณะของคนกตัญญูคือมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีอ่อนน้อมถ่อมตนมีสติระลึกได้อยู่เสมอไม่ประทุษร้ายต่อคนสัตว์และสิ่งของไม่ลบหลู่ต่อผู้มีพระคุณมีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเป็นที่รักของคนทั่วไปชีวิตมีแต่ความสุขสมหวังความกตัญญูทำให้สถาบันครอบครัวสังคมมั่นคงเป็นหลักธรรมพื้นฐานที่ทำให้มนุษย์รู้จักหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสมโดยเริ่มจากความรับผิดชอบต่อตนเองรับผิดชอบต่อครอบครัวขยายไปยังสังคมชุมชนและประเทศชาติเด็กหนุ่มคนหนึ่งเกิดในตระกูลที่พ่อแม่รับราชการแม่เป็นแม่ค้าดูแลเลี้ยงลูก2 คนแต่ก็ช่วยค้าขายเล็กๆน้อยๆชีวิตราบเรียบเรื่อยมาโดยนิสัยของเด็กคนนี้เป็นคนประหยัดอดออมตั้งแต่เด็กรู้จักปล่อยเงินกู้ตั้งแต่เด็กได้ดอกเบี้ยเป็นค่าขนมกินซึ่งบรรดาลูกค้าก็เป็นเพื่อนของพ่อแม่เองเป็นเด็กที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนตั้งแต่เล็กเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งมากโดยเฉพาะงานฝีมือละเอียดและปราณีตมากทำได้ดีกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำเขามีความฝันที่จะมีบ้านของตนเองเนื่องจากตั้งแต่เกิดจนโตครอบครัวเขาอยู่บ้านพักข้าราชการต่างจังหวัด จนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัยและเขาสอบได้เป็นหมอที่มีฝีมือมากคนหนึ่งใจดีมีความรับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวของเขาและก็ทำฝันของเขาเป็นจริงคือซื้อบ้านซื้อรถยนต์และกำลังสร้างฐานะการเงินที่ให้มั่นคงเขาหาเขาพาพ่อแม่และพี่สาวไปเที่ยวต่างประเทศและในประเทศเขาตั้งใจจะทำให้ครอบครัวเขามีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะที่พ่อแม่ยังแข็งแรงสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเองเรียกว่าหมดเงินหลายล้านบาทก็ยอมทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางวันลงที่ครอบครัวของเขาเพราะอยู่ๆก็มีเจ้าหนี้หลายสิบคนมาทวงหนี้ที่บ้านกับพ่อแม่เขาพ่อแม่และตัวเขาเองก็ตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหนี้ก็ฟ้องพ่อแม่ว่าพี่สาวได้ไปกู้เงินมา8 ล้านจากเจ้าหนี้10 กว่ารายและขาดการส่งดอกเบี้ยมา3 เดือนพ่อแม่ย้อนถามว่าแล้วทำไมเจ้าหนี้ถึงยอมให้ลูกสาวซึ่งเป็นข้าราชการตัวเล็กๆไม่มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรกู้เงินได้ถึง8 ล้านบาทมันต้องมีเงื่อนงำที่ปิดบังอะไรไว้อย่างแน่นอนสืบความจริงไปมาจึงทราบว่าเจ้าหนี้ทั้ง10 คนนั้น แท้จริงแล้วก็คือบรรดาข้าราชการด้วยกันในที่ทำงานของเขาเองของพี่สาวเขาเองต่างมีเงินเอาเงินมาเทลงขันเป็นกองกลาง2 ล้านบาทและให้พี่สาวและเพื่อนของพี่สาวอีก1 คนเป็นคนหมุนหาลูกหนี้มากู้เงินให้กู้เงินของบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายนำเงินกองกลางนั้นไปทำประโยชน์ให้ได้ดอกเบี้ยมา เป็นดอกเบี้ยรายวันและแบ่งผลประโยชน์กันแรกๆก็ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกคนล้วนได้ดอกเบี้ยกำไรเงินเกินต้น2 ล้านบาทแล้วแต่ไม่พอใจต้องการไม่มีที่สิ้นสุดประกอบกับลูกหนี้กู้เงินไปไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคู่นอนของพี่สาวเขาเองที่ตั้งใจมาหลอกพี่สาวเขาโดยเฉพาะให้หาเงินล้านมาเพื่อนำเงินมาลงทุนและจะได้สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันและคู่นอนคนนี้ก็เป็นข้าราชการที่เดียวกันแต่ตอนหลังย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองใหม่ๆก็ส่งดอกเบี้ยดีแต่ตอนหลังไม่ส่งให้กับพี่สาวจึงเกิดเรื่องขึ้นมา
ดอกเบี้ยที่คู่นอนคนนี้ส่งให้ก็มาจากการหลอกผู้หญิงคนอื่นให้เอามาให้เขาผู้ชายคนนี้เลวโดยสายเลือดของเขาเป็น DNA ที่ตั้งใจหลอกผู้หญิงให้มาหลงรักและหลอกให้ผู้หญิงเอาเงินมาให้เขาพอผู้หญิงคนไหนไม่สามารถหาเงินให้ได้เขาก็จะเทผู้หญิงคนนั้นไปเขาจะเลิกคุยเลิกคบทันทีจะมีผู้หญิงดีๆบางคนทนการเป็นหนี้ไม่ไหวที่ถูกผู้ชายคนนี้หลอกผูกคอตายไปก็มีผู้ชายคนนี้อยากรวยบนความทุกข์ของผู้หญิงที่รักเขาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์หมายจะสร้างครอบครัวกันจริงๆโดยผู้ชายคนนี้ได้เอาเงินที่หลอกเขามาไปสร้างบ้านให้น้องสาวและให้พ่อแม่ของตัวเองอยู่อย่างสุขสบายสวยหรูทีเดียวตอนนี้มาถึงคิวของพี่สาวเขาโดนหลอกและหมดประโยชน์แล้วผู้ชายคนนี้ก็เทเธอทิ้งอีกและเธอก็พยายามฆ่าตัวเองตายถึง2 ครั้งแต่รอดมาได้เพราะเธอซื้อเตามาลมควันตัวเองในรถยนต์แต่เธอขับรถไปจอดที่หน้าเมนเผาศพที่วัดแห่งหนึ่งในตอนที่กำลังจะขาดใจตายอยู่ๆก็ประตูรถยนต์ที่เธอนั่งเปิดออกเองและมีมือใครก็ไม่รู้กระชากเธอออกมาจากรถยนต์ที่เธอนั่งอยู่พอเธอได้สติมองไปรอบๆบริเวณนั้นก็ไม่เห็นมีใครเลยแม้แต่คนเดียวพอเธอได้สติเธอก็รีบขับรถออกจากวัดนั้นทันทีเธอมาเล่าให้พ่อแม่ฟังถึงเรื่องราวที่ถูกผู้ชายหลอกให้หาเงินมาลงทุนแล้วที่จะสร้างครอบครัวกับเธอหลอกให้เธอเป็นคู่นอนหวังว่าจะได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้พ่อแม่ตัวเขาคอยเฝ้าระวังพี่สาวเขาไม่ให้ฆ่าตัวตายตัวเขาเองก็ในฐานะที่มีการเงินและมีหน้าที่การงานที่มั่นคงจึงเรียกเจ้าหนี้ทั้งหมดมาเจรจาต่อรองเรื่องการชำระหนี้เจ้าใหญ่ๆก่อนและค่อยผ่อนเจ้ารายย่อยๆซึ่งทั้งหมดต้องใช้เวลา3 ปีกว่าจะใช้ได้เกือบหมดส่วนรายใหม่ได้ดอกเบี้ยเกินต้นไปแล้วก็ไม่ให้แล้วท้าให้ไปฟ้องร้องเอาเลยเพราะว่าทุกคนเป็นข้าราชการเหมือนกันหมดและทำผิดระเบียบวินัยด้วยเขาจะไม่ยอมใช้หนี้ให้อีกแล้วจบปัจจุบันจนเหลือปัจจุบันนี้เหลือ2-3 รายเล็กๆน้อยๆระหว่างใช้หนี้3 ปีเขาและครอบครัวไปหาตัวต้นเรื่องที่หลอกลวงว่าให้มารับผิดชอบช่วยในการใช้หนี้บ้างแต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าอยากโง่เองอยากมีผัวจนตัวสั่นมาหาเองถึงที่และเพ้อฝันจะแต่งงานไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเขาแล้วเขาไม่เอาหรอกผู้หญิงแบบนี้หน้าด้านมาหาเขาถึงที่เขามีผู้หญิงคนใหม่ที่สวยรวยหาเงินให้เขาได้ไม่อั้นพ่อแม่พี่สาวและตัวเขาต่างได้ยินจากปากผู้ชายที่เลวโดย DNA พูดว่าเขาเลิก7 ครั้งแล้วแต่พี่สาวเธอหน้าด้านมาอ้อนวอนขอดีกับเขาด้วยเขาไม่เอาพูดทั้งเจ็บทั้งอายทั้งหมดกลับมาบ้านด้วยความเจ็บใจมันท้าให้ไปฟ้องศาลเพราะไม่มีชื่อมันเลยมีแต่ชื่อของพี่สาวคนเดียวเท่านั้นที่ไปเซ็นกู้มาหลังจากที่กลับมาพี่สาวได้ยินเต็มหูเต็มตาทั้งบ้านพูดแบบดูถูกศักดิ์ศรีเหยียดหยามศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่งไม่พูดอะไรเก็บตัวเงียบทุกคนในครอบครัวยิ่งกลัวใหญ่ว่าจะฆ่าตัวตายจึงเฝ้าระวังแต่คนจ้องกับคนเผลอไม่ทันเธอไปทำงานปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วพอเลิกงานตอนเย็นเธอแอบไปที่วัดเดิมอีกเตรียมที่จะฆ่าตัวตายลมควันตอน2 ทุ่มเธอจุดไฟลมควันฆ่าตัวเป็นรอบที่2พอหมดสติก็มีมือที่ไหนอีกไม่ทราบมาเปิดประตูฝั่งที่เธอนั่งขับรถเธอจำได้ว่าเธอล็อกประตูรถยนต์เรียบร้อยแล้วใครจะมาเปิดไม่ได้ทั้ง2 ครั้งเหมือนกันมากระชากเธอลงจากรถเธอลงมานั่งกับพื้นปูนที่จอดรถเธอตกใจมากที่สุดตอนนี้แน่ใจว่าเป็นผีแน่ๆเพราะเธอมองไม่มีใครเลยมีรถเธอคนเดียวเธอรีบกลับบ้านมาเล่าให้พ่อแม่ฟังอีกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพ่อแม่จึงพาเธอไปบวช7 วันเรียกขวัญและสติเธอคืนมาให้ตั้งใจใหม่เริ่มต้นใหม่ถือว่าเป็นการใช้หนี้กรรมเก่าที่ติดค้างกันมาก็แล้วกันและหลังจากนั้น
ตัวเขาเองก็เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านคอยสั่งอาหารมาให้พ่อแม่กินส่วนพี่สาวไปทำงานก็ใช้หนี้ให้และตัวเขาเองก็คอยช่วยเหลือพี่สาวให้ใช้หนี้จนใกล้หมดแล้วนี่คือเหตุผลที่เขาไม่ยอมมีความรักและไม่อยากแต่งงานเพราะเขายังมีภาระทางบ้านไม่อยากให้คนที่มาเป็นภรรยาเขาลำบากไปด้วยพ่อแม่ถามว่าทำไมลูกไม่แต่งงานเขาตอบพ่อแม่ว่าในครอบครัวมีกัน4 คนทุกคนยังลำบากอยู่พอเริ่มจะสบายก็มีเรื่องให้หมดตัวตอนนี้ต้องเริ่มสร้างฐานะใหม่รอให้ฐานะดีขึ้นและตัวเขาเองก็ต้องการเป็นอาจารย์หมอมาเรียนต่อที่กรุงเทพต้องใช้เวลาและเงินมากถึงเวลามีก็มีเองตอนนี้ทำให้ครอบครัวมีความสุขก่อนพี่สาวพอรู้เข้าน้องชายต้องเสียสละตัวเองมากมายขนาดนี้จึงเลิกฟุ้งซ่านเลิกคิดฆ่าตัวตายตั้งหน้าตั้งตาทำงานและทำของขายเล็กๆน้อยๆเป็นรายได้เสริมเพื่อช่วยใช้หนี้เพราะความดีของเขาที่เสียสละตัวเองทำให้ได้ใจทุกคนตัวเขาเองยังบอกพ่อแม่ว่าเขาเจอคนไข้ที่รักเขาทุกคนคนไหนไม่มีเงินจ่ายค่ายาเขาก็ออกค่ายาให้คนไข้ดังนั้นคนไข้ทั้งหลายจึงต้องการหมอคนนี้มากไม่ยอมหาหมอคนไหนรอหมอคนนี้ที่จะกลับมาและคนไข้ก็มีของมาฝากหมอมากมายเสมอเพราะหมอใจดีให้กับคนไข้ก่อนเนื่องจากตัวเขาเป็นหมอที่เก่งและใจดีจึงเป็นที่ต้องการของหลายๆโรงพยาบาลแย่งตัวกันเขาบอกขอให้เรียนจบก่อนและจะตัดสินใจอีกทีความกตัญญูของหมอส่งผลให้อยู่ที่ไหนทุกคนก็รักใคร่อยากได้จะเห็นได้ว่ายากมากในสังคมยุคนี้ถ้าเป็นคนอื่นอาจทิ้งครอบครัวให้ผจญกับความยากลำบากหนีเอาตัวเองรอดก็เป็นไปได้แต่เขาไม่ทิ้งพ่อแม่และพี่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมีตัวอย่างมากมายที่ลูกหนีเอาตัวรอดลืมพ่อลืมแม่ลืมพี่ลืมน้องปล่อยให้ทุกข์ยากลำบากตัวเองอยู่อย่างสุขสบายคนดีของสังคมยังมีอยู่ในยุคนี้สวัสดีค่ะ